อกหน้าหงายพรรคก้าวไกลดับฝันสาวก3นิ้วที่ยังไม่สำนึกผิดคลั่งการเมืองล้มล้างการปกครองยกเลิก112ที่กำลังติดคุกหรือต้องเดินขึ้นลงศาลในคดี112เมื่อได้เห็นตัวเลขเชิงสถิติที่นายพงพลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการตราพรบนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรนำเอาออกมาโชว์ถึงกับต้องตะลึงเมื่อพบว่าคดี112หมิ่นสถาบันมีเพียงน้อยนิดคิดเป็น 2% เท่านั้นดังนั้นจึงแทบไม่มีความจำเป็นต้องนิรโทษกรรมเพื่อจุดชนวนความขัดแย้งรอบใหม่แต่อย่างใดนายพงพลกล่าวว่าเรื่องนิรโทษกรรมล่าสุดตัวเลขไม่หลอกใครจากสัปดาห์ก่อนที่ผมบอกว่าคณะกรรมาธิการจะตัดสินอย่างตั้งธงอย่างไรว่าจะเลือกนิรโทษกรรมคดีใดบ้างต่างพรรคต่างความคิดเถียงกันไม่รู้จบโดยเฉพาะคดีอาญามาตรา112และได้เสนอที่ประชุมให้มีการเริ่มพิจารณาจากตัวเลขข้อมูลจริงเรียงตามรายคดีซึ่งที่ประชุมมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเพื่อศึกษาตัวเลขผู้ถูกดำเนินคดีทั้งหมดและสืบเพิ่มข้อมูลอัปเดตตามกรอบที่คณะกรรมาธิการชุดใหญ่วางไว้คือตั้งแต่มกราคม 2548 ถึงปัจจุบันครอบคลุมทั้ง 4 เหตุการณ์ชุมนุมการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือพันธมิตรแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กปปส.และกลุ่มเยาวชนที่หลงผิดไปกับขบวนการ3นิ้วค้นพบว่าข้อมูลจากคณะกรรมการสมานฉันท์ปี 2566 คดีจูงใจทางการเมืองมีทั้งสิ้น 57,966 คดีประกอบด้วย 1. ฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 จำนวน 43,966 คดี 2. ฝ่าฝืนพรบ.ความสะอาดพุทธศักราช 2535 จำนวน 8,452 คดี 3. คดีอาญามาตรา 368 ขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่จำนวน 3,072 คดี 4. คดีอาญามาตรา 215 มั่วสุมจำนวน 336 คดี 5. คดีอาญามาตรา 385 กีดขวางการจราจรจำนวน 260 คดี 6. ฝ่าฝืนพรบ.กระจายเสียงและโทรทัศน์พุทธศักราช 2551 จำนวน 238 คดี 7. คดีอาญามาตรา 112 หมิ่นสถาบันจำนวน 1,206 คดี 8. คดีอาญามาตรา 116 ยุยงปลุกปั่นจำนวน 150 คดีจากทั้งหมดมี 3 คดีที่มีการดำเนินคดีมากที่สุดคือ 1. ฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินฝ่าฝืนพรบ.ความสะอาดและขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่รัฐรวมกันมากถึง 55,490 คดีหรือคิดเป็น 96.2% ของทั้งหมดขณะที่คดีมาตรา 112 มีการดำเนินคดีต่ำมากคดีเป็น 2.08% จากทั้งหมดดังนั้นหากร่างพรบนิรโทษกรรมตั้งใจสร้างความปรองดองสู่สาธารณะคือลดคู่ขัดแย้งทางการเมืองให้มากที่สุดการนิรโทษกรรม3คดีหลักเกี่ยวกับการชุมนุมเหล่านี้ซึ่งล้วนเป็นคดีละหูโทษที่ยอมความง่ายเท่ากับแก้ปัญหาลดความขัดแย้งไปแล้วเกือบทั้งหมด 96.2%โดยไม่ต้องแตะคดีความอย่างมาตรา 116 ปลุกปั่นมาตรา 112 หมิ่นสถาบันหรือกระทั่งการผิดพรบโบราณสถานเพราะไปพ่นสีซึ่งเป็นส่วนน้อยมากเมื่อมองจากภาพใหญ่ที่เมื่อมีการนิรโทษกรรมไปแล้วอาจก่อความขัดแย้งครั้งใหม่แต่หากต้องการกระทำจริงๆกระบวนการสารภาพผิดเยียวยาและลงนามไม่กระทำอีกจะมีบทบาทเป็นกลไกสำคัญขณะที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยข้อมูลสถิติการอดอาหารประท้วงเรียกร้องในเรือนจำถึงกับต้องผงะตัวเลข 8 ปีจัดอีเวนต์ไปแล้ว 30 ครั้งเพื่อกดดันกระบวนการยุติธรรมและยื่นข้อเรียกร้องสุดโต่งโดยระบุว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่า 30 ครั้งตลอดเกือบ 8 ปีที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ปี 2559 โดยไผ่จตุรพัฒน์ผู้อดอาหารประท้วงในเรือนจำระหว่างถูกคุมขังคดีแจกใบปลิวประชามติที่ภูเขียวเรื่อยมากระทั่งตอนในต้นปี 2567 ที่มีการประท้วงของบุ้งเนติพรตะวันทานตะวันแฟรงค์ณัฐนนท์และบัสมงคลโดยจากการรวบรวมข้อมูลของศูนย์ทนายภายหลังการรัฐประหารปี 2557 จนถึงปัจจุบัน 5 มีนาคม 2567 มีการอดอาหารประท้วงโดยผู้ต้องขังทางการเมืองเกิดขึ้นในเรือนจำหรือระหว่างถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอย่างน้อย 30 ครั้งโดยผู้ประท้วง 24 คนแบ่งเป็นการประท้วงที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเรียกร้อง 5 เรื่องดังนี้ 1. สิทธิประกันตัวปล่อยตัวผู้ต้องขังการเมือง 2. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมประท้วงกระบวนการยุติธรรม 3. ความเป็นอยู่และสวัสดิภาพในเรือนจำ 4. ยุติการดำเนินการเมืองนิรโทษกรรมยกเลิกมาตรา 112 มาตรา 116 และ 5. ประเทศไทยไม่สมควรเป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่ง UN
ดังนั้นสถิติคดี 112 เพียง 2% ที่นายพงพลงัดออกมาเหมือนตีแสกหน้าขบวนการ 3 นิ้วที่ต้องการนิรโทษกรรมพวกตัวเองแต่ไม่ยอมรับสารภาพผิดกระทำผิดซ้ำซากและยื่นเงื่อนไขสุดโต่งย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงควรจะได้รับการนิรโทษกรรมหรือรับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำผิดลงไปดีกว่าไหมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ